สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มฟูสูตรเค้กกาแฟหอมอร่อยพร้อมกับสูตรวิธีการทำบัตเตอร์ครีมกาแฟไม่ใส่เนยขาวเค้กกาแฟสูตรนี้นุ่มอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆมือใหม่ก็สามารถทำได้เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการทำนมกาแฟนำนมไปเวฟให้ร้อน จากนั้นนำมาผสมกับผงกาแฟจะใช้1 ช้อนชาคนกาแฟค่ะ จากนั้นก็คนให้ผงกาแฟและนมละลายเข้ากันดี เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็น ต่อไปมาทำเนื้อเค้กค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรชิฟฟ่อน ดังนั้นเราก็มาแยกไข่ก่อนจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาว เสร็จแล้วก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดง ตามด้วยน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว ต่อด้วยนมกาแฟที่พักไว้จนเย็นแล้ว เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดี ต่อไปเราก็มาเตรียมแป้ง มีแป้งเค้กและผงฟูคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำไปร่อนใส่ส่วนผสมของไข่แดง ร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมทั้งหมด เสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของแป้งและส่วนผสมของเหลวให้เข้ากันด้วยความรวดเร็ว เมื่อคนกันเข้ากันดีเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ ต่อไปเราก็มาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่ครีมออฟทาลงไป ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวได้ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป โดยจะแบ่งใส่3 ครั้ง แต่ละครั้งห่างกันประมาณ 10-15 วินาที ใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด เมื่อใส่จนน้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อ จนไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้ม จากนั้นให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศ ต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงแจ็คแบ่งไข่ขาวมาผสม3 รอบ แต่ละรอบให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือ แต่ทั้งนี้ก็ควรทำด้วยความรวดเร็ว หากคนผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้ ในขั้นตอนการคนผสมสามารถใช้ทั้งตะกร้อมือและไม้พาย แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน เมื่อคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็นำไปเทใส่พิมพ์เค้กได้เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์ปล่องขนาด2 ปอนด์ เป็นพิมพ์อลูมิเนียมถอดก้นได้ เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์ทั้งหมดโดยไม่ต้องทาไขมันหรือปูกระดาษ เมื่อใส่จนหมดแล้วก็ให้ใช้ไม้พายคนเพื่อไล่อากาศ แล้วก็เคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศอีกครั้ง จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ160 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลา25 นาที เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัว จากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็น ระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเราก็ไปตีบัตเตอร์ครีมกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นบัตเตอร์ครีมไม่ใส่เนยขาวจะใส่เป็นเนยเค็มค่ะ
หากเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนำเนยออกมาจากตู้เย็นหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็พักไว้ให้เนยนิ่มระหว่างนี้เราก็ไปทำนมกาแฟโดยผสมผงกาแฟกับนมข้นจืดที่มีความอุ่นจากนั้นก็คนให้ผงกาแฟละลายไปกับนมแล้วก็พักไว้ให้เย็นเมื่อเนยที่เรานำออกมาจากตู้เย็นนิ่มดีแล้วเราก็มาตีได้เลยค่ะวิธีการตีบัตเตอร์ครีมแจ็คจะตีครั้งละประมาณ5นาทีโดยใช้สปีดความเร็วสูงจากนั้นแจ็คก็จะหยุดเครื่องและปาดชามผสมตีจนเนยขึ้นฟูและมีสีอ่อนลงแจ็คทำแบบนี้ไปประมาณ4รอบก็ได้เนยที่ขึ้นฟูและสีอ่อนลงและจะมีความเบาวันนี้แจ็คตีในปริมาณค่อนข้างน้อยคือใช้เนย120 กรัมสามารถใช้เครื่องตีแบบมือถือได้เลยค่ะแต่หากตีในปริมาณมากแนะนำให้ใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะเมื่อตีเนยจนขึ้นฟูดีแล้วต่อไปเราก็ใส่นมข้นหวานและนมกาแฟที่เราพักไว้จนเย็นแล้วใส่นมข้นหวานและนมกาแฟลงไปแล้วต่อไปเราก็ตีส่วนผสมต่อโดยเริ่มตีจากสปีดความเร็วต่ำและปรับขึ้นเป็นสปีดความเร็วสูงโดยใช้เวลาตีประมาณ5นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนสุดท้ายจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ 1-2 นาทีเพื่อให้บัตเตอร์ครีมของเรามีเนื้อเนียนขึ้นเมื่อเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องเราก็พร้อมที่จะนำไปตกแต่งเค้กได้เลยค่ะเค้กที่พักไว้จนเย็นนำออกจากพิมพ์เค้กง่ายๆด้วยการใช้มีดแสะรอบๆจากนั้นก็ยกเค้กขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะวิธีการนำเค้กออกจากแกนกลางให้เรากดเบาๆที่ฐานเค้กก็จะค่อยๆหลุดลงมาได้ง่ายๆแบบนี้จากนั้นก็นำแกนกลางออกกลับด้านเค้กนำบัตเตอร์ครีมที่เราตีเสร็จแล้วมาปาดรอบๆวิธีการปาดไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะโปะด้วยเกล็ดน้ำตาลไร้ช็อกแจ็คปาดบางๆหากเพื่อนๆชอบหนาๆก็ตามชอบเสร็จแล้วไปเตรียมเม็ดน้ำตาลไร้ช็อกเราจะนำเม็ดน้ำตาลโปะไปรอบๆเค้กให้ทั่วเลยค่ะตัวเม็ดน้ำตาลเวลาทานกับเค้กชิฟฟ่อนอร่อยเข้ากันมากๆโปะเม็ดน้ำตาลไปทั่วๆเค้กรอบๆเค้กเลยค่ะเสร็จแล้วจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยหัวบีบ 6B นำหัวบีบใส่ลงไปในถุงบีบแล้วก็ตักบัตเตอร์ครีมใส่ลงไปจากนั้นก็นำไปบีบบนเค้กหรือจะใช้หัวบีบแบบอื่นก็ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะบีบลงไปเสร็จแล้วจะตกแต่งด้านบนด้วยเยลลี่สีแดงเยลลี่สีแดงเมื่อโปะลงไปก็ตัดกับสีของเม็ดน้ำตาลไร้ช็อกทำให้เค้กของเราน่าทานมากๆตกแต่งเสร็จแล้วเพื่อนๆจะทานเลยหรือจะนำไปแช่เย็นก่อนก็ได้เค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากหอมกลิ่นกาแฟตัวบัตเตอร์ครีมก็หอมอร่อยไม่เลี่ยนตัวบัตเตอร์ครีมจะใช้เป็นเนยผสมไม่ใส่เนยขาวและใส่เนยเค็มบัตเตอร์ครีมก็จะมีความเค็มนิดๆหวานหน่อยๆอร่อยเข้ากันกับเนื้อเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสุดๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ